สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะห่างหายกันไปนานกับเรื่องอสูรพลิกฟ้านะครับผมวันนี้ก็เลยมาจัดให้สักตอนหนึ่งแล้วกันนะครับผมหลังจากที่ตอนที่แล้วพระเอกของเราเนี่ยได้ออกเดินทางไปรับตัวเจ้าสาวนะครับเรื่องราวของเซียวเชอร์จะเป็นยังไงต่อไปเราไปรับฟังกันเลยครับผมบทที่4ขบวนพิธีแต่งงานเมืองเมคาล่องคือเมืองที่เล็กที่สุดในจักรวรรดิวายุครามมันเล็กเสียจนไม่คู่ควรเรียกว่าเป็นเมืองเสียด้วยซ้ำบางทีหากเรียกว่าหมู่บ้านน่าจะเหมาะสมกว่าเมืองเมคาล่องไม่เพียงเป็นเมืองที่เล็กที่สุดหากแต่ยังเป็นเมืองที่มีที่ตั้งภูมิศาสตร์ห่างไกลที่สุดจำนวนประชากรเศรษฐกิจและแม้แต่ค่าเฉลี่ยความแข็งแกร่งของระดับลมปราณอยู่ในระดับต่ำสุดของที่สุดทุกวันนี้ประชากรในเมืองเมคาล่องมักพูดเชิงขบขันเสียดสีว่าตนเป็นจุดเล็กๆที่ถูกลืมอยู่ในอาณาจักรวายุครามเมืองเมคาล่องคึกคักเป็นพิเศษในวันนี้เนื่องจากงานสมรสระหว่างเซียวเชอร์และเซี่ยชิงเย่คงไม่มีใครสนใจหากเป็นงานแต่งงานของเซียวเชอร์ทว่าการแต่งงานของเซี่ยชิงเย่คืองานใหญ่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดตระกูลเซี่ยไม่เพียงฝึกฝนวิชาศิลปะการต่อสู้เท่านั้นพวกเขาคือตระกูลที่เชี่ยวชาญด้านการค้ามาอย่างยาวนานหลายต่อหลายรุ่นแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเรียกได้ว่าเศรษฐีเมื่อเทียบกับตระกูลอื่นๆในจักรวรรดิวายุคามแห่งนี้ทว่าสำหรับรายนามของผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมากที่สุดในเมืองเมคาล่องนั้นตระกูลเซียแน่นอนว่าต้องถูกนับรวมเป็นหนึ่งในนั้นอย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่าตระกูลเซียอ่อนแอด้วยจำนวนทรัพย์สินที่มีเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะจ้างผู้มีฝีมือเพื่อปกป้องมรดกมากมายมหาศาลของพวกเขาผู้นำตระกูลเซี่ยมีทายาท2 คนคือเซี่ยหยวนป้าและเซี่ยชิงเย่ทั้งบุตรชายและบุตรสาวทั้ง2 คนไม่สนในธุรกิจของตระกูลพวกเขาต่างมุ่งมั่นในการฝึกฝนวิชาลมปราณเพียงอย่างเดียวเซี่ยหงอี้ไม่เคยคัดค้านการตัดสินใจของพวกเขาหากกลับกันอนุญาตให้พวกเขาทำตามใจตนเองได้หลังจากเซี่ยชิงเย่สร้างความตระหนกแก่เมืองเมคาล่องด้วยพรสวรรค์ของนางยิ่งไม่มีความเป็นไปได้ที่เซี่ยหงอี้จะขัดขวางการเติบโตของนางสืบเนื่องจากพรสวรรค์ราวเทพประธานของเซี่ยชิงเย่ตระกูลหลักๆในเมืองเมคาล่องต่างประพฤติตัวเรียบร้อยเพราะเหนือสิ่งอื่นใดเป็นที่รู้กันไปทั่วว่าเซี่ยชิงเย่อาจก้าวหน้าถึงชั้นลมปราณธรณีหรือแม้แต่ก้าวสู่ลมปราณฟ้าได้ในอนาคตเมื่อถึงจุดนั้นตระกูลเซียไม่เพียงเป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดยังอาจเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลสูงสุดในเมืองเมคาล่องอย่างไรก็ดีตระกูลเซี่ยมอบหญิงสาวผู้เปี่ยมพรสวรรค์ของเมืองนี้ให้สมรสกับเซียวเชอร์บุรุษหนุ่มซึ่งแทบไร้อนาคตใครจะรู้ได้ว่ามีผู้ผิดหวังเสียใจในการตัดสินใจนี้มากน้อยเพียงใดและแน่นอนว่าที่มากกว่าจำนวนนั้นคือผู้ที่ถึงขั้นอิจฉาริษยาและอาฆาตหึงหวงเมื่อเป็นการออกเรือนของบุตรสาวตระกูลเซี่ยแน่นอนว่าขนาดของงานต้องไม่เล็กน้อยทันทีที่เซียวเชอร์ออกมาด้านนอกเขามองเห็นแถบยาวเหยียดของพรมสีแดงปูราดไปตามพื้นตั้งแต่หน้าประตูบ้านของเขาพรมแดงนี้มีจุดเริ่มต้นที่หน้าตึกตระกูลเซียวและลาดยาวลดเลี้ยวไปตามหนทางที่เป็นทิศที่ตั้งของตระกูลเซี่ยทันทีที่ขบวนเจ้าบ่าวปรากฏขึ้นถนนหนทางในเมืองเมคาล่องคึกคักด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยทันที2 ข้างทางเต็มไปด้วยชาวบ้านและผู้สังเกตการณ์เมื่อเซียวเชอร์ควบม้าออกมาพร้อมกับขบวนแห่เสียงกระซิบกระซาบจากฝูงชนก็เข้ามาเต็มหูดูนั่นสินั่นหลานชายของท่านผู้อาวุโสลำดับ5ของตระกูลเซียวข้าได้ยินข่าวลือมาว่าเส้นชีพจรลมปราณของเขาพิการแต่กำเนิดนี่ในชีวิตนี้ไม่สามารถสำเร็จได้แม้กระทั่งขั้นที่1ของขอบเขตชั้นลมปราณเริ่มต้นด้วยซ้ำโอ้นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นเขาตัวจริงๆเลยนะเนี่ยมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เจ้าจะไม่เคยเห็นเขามาก่อนถ้ามีปู่ที่ดื้อดึงราวกระทิงป่าทั้งตนเองก็เป็นคนไร้ประโยชน์เยี่ยงนั้นถ้าเป็นแกจะมีหน้าออกมาเดินหรือเฮ้อเซี่ยชิงเย่ที่ต้องแต่งงานกับคนแบบนี้สวรรค์ช่างไร้ในตาจริงๆเฮ้ยว่ากันว่าเซียวยิงบิดาของเขาและเสี่ยหงอี้กลายเป็นพี่น้องร่วมสาบานในภายหลังจากที่เซียวยิงใช้พลังยุทธแทบทั้งหมดเสี่ยงช่วยชีวิตของเสี่ยชิงเย่เอาไว้เสี่ยหงอี้ณตอนนั้นจึงให้คำสัตย์ว่าในวันที่บุตรสาวของตนเสี่ยชิงเย่อายุครบ16 ปีนางจะตกแต่งเป็นสะใภ้ของเซียวยิงไม่นานหลังจากนั้นเซียวยิงตายจากการลอบสังหารนี่ล้วนสืบเนื่องจากการสูญเสียพลังยุทธไปก่อนหน้า
เขาจึงไม่สามารถปะมือกับมือสังหารได้ ข่าวการตายของเซียวหยิงสร้างความตระหนกแก่เซี่ยหงอี้ประดุจดาวตกล่วงหล่นใส่เขารู้สึกสำนึกผิดอย่างลึกซึ้งณตอนนี้เมื่อเซี่ยจิงเย่อายุได้16 ปีในที่สุดถึงแม้ว่าบุตรชายของเซียวหยิงจะเกือบเหมือนคนพิการเซี่ยหงอี้ยังคงไม่ยอมผิดคำพูดเพราะความรู้สึกผิดเต็มหัวใจทั้งยังสำนึกในบุญคุณช่วยชีวิตหากไม่ใช่เพราะเหตุนี้เจ้าหนุ่มนี่จะได้แต่งงานกับเซี่ยชิงเด้ได้อย่างไรอะไรกันเซี่ยชิงเย่คือสมบัติวิเศษของเมืองเมคาล่องเราถ้ามันไม่ได้มีฐานะเป็นหลานชายผู้อาวุโสที่5มันยังมีค่าน้อยกว่าโคลนที่พื้นดินด้วยซ้ำข้าเองยังแข็งแกร่งกว่ามันเป็นร้อยเท่าโลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมเลยจริงๆน้องในฝันของข้ากำลังจะเข้าพิธีกับเศษสวะชิ้นหนึ่งข้ายอมตายดีกว่าต้องทนรับความจริงเยี่ยงนี้แววตาสุขใสของเซียวเชอร์บนหลังม้าทั้งหนักแน่นทั้งมั่นคงบ่งบอกถึงบุคลิกภายในท่วงท่าของเด็กหนุ่มแสดงออกถึงความสูงส่งงามสง่าเส้นผมยาวสลวยผิวไหวอยู่เบื้องหลังชุดยาวแต่งงานสีแดงส่งผลให้เงาร่างของเด็กหนุ่มปลดปล่อยบรรยากาศอันสูงสักแม้ว่าเสียงกระซิบกระซาบพึมพำจากฝูงชนบรรจุเต็มไปด้วยเสียงแผ่วเบาแฝงเจตนาร้ายอย่างไรก็ตามความริษยาอาฆาตแค้นอคติเยาะเย้ยเหยียดหยันหรือดูหมิ่นดูแคลนจากฝูงชนโดยรอบราวกับไม่สามารถสร้างความกังวลให้กับเขาได้เลยเด็กหนุ่มดูเหมือนไม่รู้สึกถึงการจับจ้องรอยยิ้มอันเฉิดฉายประดับอยู่บนใบหน้าไม่ทราบว่ามีหญิงสาวมากน้อยเท่าใดต้องตกหลุมเสน่ห์พวกนางล้วนแววตาผ้ามัวไปด้วยความหลงใหลบูชาแม้ความเข้มแข็งของพลังยุทธเซียวเชอร์จะต่ำเตี้ยเลี่ยดินทว่ารูปโฉมของเขาไม่ได้ต่ำต้อยถึงกับสามารถเรียกได้ว่าหล่อเหลาสง่างามมากกว่าเซียวยูหลงเสียด้วยซ้ำรวมทั้งการที่เขาไม่ค่อยปรากฏตัวสู่ภายนอกเนื่องจากระดับพลังยุทธผิวของเซียวเชอร์มองดูทั้งขาวนวลทั้งละเอียดอ่อนเปรียบประดุจตุ๊กตามีชีวิตดังนั้นแม้ผู้เยาว์ทั้งหลายจะขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความเกลียดชังเซียวเชอร์สักเพียงใดส่วนลึกในจิตใจล้วนยอมรับว่ามองจากรูปร่างภายนอกแล้วเซียวเชอร์กลับดูมีค่าคู่ควรกับเซี่ยชิงเย่ข้าคิดว่าวันนี้เซียวเชอร์จะนั่งเกี้ยวเสียอีกไม่น่าเชื่อว่าเขาจะขี่ม้าดูจากบุคลิกลักษณะแล้วเหมือนข่าวลือจะไม่เป็นความจริงสิทีเดียวชิเศษสวะใครๆต่างดูแคนกำลังจะได้แต่งงานกับหยกงามแห่งเมืองเมคาล่องแน่นอนว่ามันต้องภูมิใจอยู่แล้วมันจะกลัวเสียหน้าได้ยังไงเสียงอันเต็มไปด้วยความขื่นขมดังขึ้นข้าได้ยินว่านายน้อยตระกูลอยู่เหวินรวมทั้งท่านชาจากตระกูลต่างๆต่างมีใจให้เซี่ยชิงเย่เจ้าคิดว่าพวกมันจะมาขัดขวางงานพิธีไหมใช่แล้วเซียวเชอร์เป็นตัวตนที่ไร้ความหมายแต่ปู่ของมันคือเซียวเหลยผู้เยี่ยมยุทธทุกผู้ในเมืองเมคาล่องต่างยอมรับนับถือในตัวของเขาบุตรชายของเขาเสียชีวิตและเขาเหลือหลานชายเพียงคนเดียวเขาใส่ใจเพียงหลานชายคนนี้คนเดียวเท่านั้นตั้งแต่เซียวเชอร์ถือกำเนิดถ้ามีใครคิดจะก่อกวนสร้างปัญหาแล้วก็มันผู้นั้นต้องเผชิญการตอบโต้จากเซียวเหลยใครก็ตามที่กล้าทำไม่มีทางรอดไปได้ยิ่งไปกว่านั้นการแต่งงานนี้ไม่ใช่การบังคับขืนใจใครจะกล้าสร้างความปั่นป่วนเพื่อยั่วโมโหตระกูลเสี่ยตามที่ข้าคาดการนะเหล่าผู้เยาว์ผู้พลาดหวังในรักทั้งหลายป่านนี้น่าจะถูกกักตัวอยู่แต่ในบ้านอย่างแน่นอนขบวนแห่พิธีมงคลสมรสดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นไม่เร็วไม่ช้าระยะทาง10 ไมล์ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งท่านพี่เขยทันทีที่ประตูใหญ่ของตึกตระกูลเซี่ยปรากฏแก่สายตาเซียวเชอร์ได้ยินเสียงเรียกดังกึกก้องร่างกายที่ทั้งสูงทั้งบึกบึนพุ่งปาดเข้ามาหาเซียวเชอร์บุคคลผู้นี้ดูไปยังยาววัยหากทว่ามีส่วนสูงถึง2 เมตรร่างกายบึกบึนแข็งแรงประดุจวัวกระทิงกระทั่งพื้นดินยังสั่นสะเทือนเมื่อเขาเข้าใกล้เมื่อเซียวเชอร์เห็นเด็กหนุ่มวิ่งเข้าหาเขาเบิกตาโตอ้าปากค้างพร้อมกล่าวว่าหยวนป้าข้าไม่ได้เจอเจ้าเพียงเดือนเดียวเจ้าเติบโตสูงใหญ่ถึงขนาดนี้อีกแล้วในเวลาสั้นๆน่าเหลือเชื่อจริงๆชายผู้นี้อันที่จริงหากจะเรียกให้ถูกต้องตามความเป็นจริงควรจะเรียกว่าเด็กชายเพราะเขาคือน้องชายของเซี่ยชิงเย่เรียกว่าเซี่ยหยวนป้าเขาเพิ่งอายุครบ15 ปีในปีนี้อย่างไรก็ตามหากท่านมองจากรูปร่างของเซี่ยหยวนป้าแล้วจะไม่มีทางคาดคิดว่าเขาจะเพิ่งอายุครบ15 ปีเท่านั้นด้วยส่วนสูงร่วม2 เมตรแม้แต่เซียวเชอร์เองยังต้องนั่งบนหลังม้าจึงจะสามารถเทียบส่วนสูงกับหยวนป้าขณะที่ยืนเต็มตัวได้หยวนป้าหนักกว่า175 กิโลกรัม
น้ำหนักที่มากถึงขนาดนี้ไม่ใช่เพราะความอ้วนหากทว่าเป็นเพราะร่างกายของหยวนป้าอุดมไปด้วยมัดกล้ามแข็งแกร่งกล้ามเนื้อของหยวนป้านั้นเป็นสีเข้มเงางามประดุจเหล็กกล้าแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอันน่าเกรงขามระดับพลังยุทธของเขาเพียงอยู่ในขั้นปานกลางหรือขั้นที่4ของขอบเขตยุทธชั้นลมปานเริ่มต้นแต่ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขานั้นเป็นสิ่งที่น่าตกตะลึงมากเขาสามารถต่อสู้เสมอกับผู้ฝึกยุทธขั้นที่6ระดับชั้นลมปานเริ่มต้นได้เลยทีเดียวเซี่ยหยวนป้าคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเซียวเชอร์เพื่อนที่ดีที่สุดเพียงคนเดียวตั้งแต่อายุยังน้อยเขาเรียกเซียวเชอร์ว่าท่านพี่เขยมาตลอดและพวกเขามักเล่นด้วยกันเสมอเมื่อยังเยาว์วัยในวันก่อนวันครบรอบวันเกิดปีที่8ของเขาเซี่ยหยวนป้าเป็นเพียงเด็กน้อยที่ทั้งผิวเข้มทั้งผอมแห้งเขามักถูกรังแกเสมอแต่เมื่อเขาอายุครบ8ปีคล้ายกับเด็กน้อยรับประทานของผิดสำแดงลงไปและเติบโตอย่างน่ากลัวน้ำหนักส่วนสูงรวมถึงความอยากอาหารของเซี่ยหยวนป้าเพิ่มสูงขึ้นและอัตราการเติบโตของเขาเองก็น่าตระหนกขณะนี้เซี่ยหยวนป้าอายุ15ปีใบหน้าของเด็กหนุ่มยังไม่เติบโตเต็มที่ยังคงสามารถสังเกตเห็นเขาของเด็กชายหากขนาดรูปร่างของเขานั้นอยู่ในอัตราส่วนของสัตว์ประหลาดหลังจากได้ยินเซียวเชอร์กล่าวคาดคั้นเซี่ยหยวนป้าลูบศีรษะตนเองอย่างอายๆพร้อมกล่าวว่ามันช่วยไม่ได้ข้าเองก็ไม่รู้บิดาบอกให้ข้าลดอาหารทุกวันแต่ข้าว่าถ้าให้ข้าอดอาหารและต้องทนหิวโหยมันเลวร้ายยิ่งกว่าการจับข้าไปฆ่าซะอีกเซียวเชอร์พูดไม่ออกตอนนี้เด็กชายอายุเพียง15ปีเมื่อไหร่ที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่เซียวเชอร์ไม่กล้าแม้แต่จะคิดเซียวเชอร์รู้ว่าเซี่ยหยวนป้าเป็นปีศาจหิวโหยโชคดีที่เขาเกิดในตระกูลเซี่ยเพราะหากหยวนป้าเกิดในครอบครัวปกติธรรมดาแค่เพียงเติมเต็มกระเพาะแก่เซี่ยหยวนป้าคงทำให้ครอบครัวนั้นต้องหมดตัวฮิฮิฮิท่านพี่เขยในที่สุดวันนี้ท่านก็จะได้เป็นพี่เขยของข้าจริงๆสักทีเซี่ยหยวนป้ายิ้มแย้มอย่างจริงใจเนื่องจากเขารอคอยวันนี้มานานในสายตาของเขาเมื่อมีพี่สาวผู้เก่งกาจของตนเป็นภรรยาต่อไปจะไม่มีใครมาดูหมิ่นเซียวเชอร์ได้อีกเชิญเข้ามาเร็วพี่สาวของข้าพร้อมแล้วเขาก็ตบศีรษะตนเองอย่างนึกขึ้นได้โอ้ข้าจะไปเปิดประตูให้ท่านเองแล้วเซี่ยหยวนป้าก็หมุนตัวกลับไปยังทิศทางของประตูใหญ่ตึกตระกูลเซี่ยและวิ่งจากไปแลดูคล้ายภูเขาเนื้อลูกมหึมาขบวนแห่ผ่านพ้นธรณีประตูเข้าสู่ตึกตระกูลเซี่ยหงอี้ยืนยิ้มแย้มต้อนรับเซียวเชอร์อยู่ภายในเซียวเชอร์พันลงจากหลังม้าก้าวเข้ามายืนต่อหน้าเซี่ยหงอี้เขาทักทายอย่างนอบน้อมท่านลุงเซี่ยจนถึงป่านนี้แล้วเจ้ายังไม่เลิกเรียกข้าว่าลุงอีกหรือเซี่ยหงอี้หัวเราะเขาเป็นชายกลางคนรูปร่างสูงปานกลางและค่อนข้างดูท้วมเล็กน้อยหากท่านมองดูเซี่ยหงอี้ท่านจะนึกถึงประโยคที่ว่าเรียบง่ายสัตย์ซื่อในทันทีทว่าแม้จะเป็นเช่นนั้นทั่วทั้งเมืองเมคาล่องกลับไม่มีใครกล้าดูแคลนเขาดวงตาเซียวเชอร์ทอประกายขึ้นวูบกล่าวว่าท่านพ่อตาเขาให้ความเคารพต่อเซี่ยหงอี้เสมอมาสืบเนื่องจากความจริงที่ว่าเซี่ยหงอี้คือพี่น้องร่วมสาบานกับบิดาของเขาตั้งแต่ยังเยาว์เขาได้รับความเจ็บปวดมาตลอดจากการถูกจับจ้องอย่างดูแคลนของผู้คนทว่าเซี่ยหงอี้กลับรักถนอมในตัวเขาเสมอมาแม้ว่าเขาจะมีชีพจรลมปานพิการแต่กำเนิดเซี่ยหงอี้ไม่เคยคิดจะผิดคำสาบานที่ได้ให้ไว้แก่บิดาของเขาคำมั่นสัญญาที่ว่าเซี่ยชิงเย่จะตกแต่งให้แก่เซียวเชอร์เมื่อนางอายุครบ16ปีดีมากเซี่ยหงอี้พงกศีรษะพร้อมเอื้อมมือตบลงบนไหล่เซียวเชอร์ลูกเชอร์จากวันนี้ไปข้าขอมอบเซี่ยชิงเย่ให้แก่เจ้าถึงแม้เจ้าจะไม่ใช่ผู้เก่งกาจเยี่ยมวรยุทธ์แต่เจ้าก็เป็นบุตรชายของเซียวยิงข้าจึงพอวางใจให้เจ้าดูแลลูกสาวของข้าได้บิดาของเจ้าเซียวยิงเป็นวีรบุรุษน่ายกย่องสามารถเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเขาเป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยนึกเสียใจภายหลังบิดาเจ้าเป็นบุคคลที่ทรงคุณธรรมจริยธรรมทั้งมีน้ำใจเจ้าเป็นบุตรชายของเขาแม้เส้นชีพจรลมปานพิการแต่ข้าก็เชื่อมั่นว่าอนาคตของเจ้าไม่จำกัดแต่เพียงเป็นชาวบ้านธรรมดาแน่นอนเจ้าดูแลลูกสาวของข้าให้ดีจัดการเจ้าพวกไร้สมองจอมซุบซิบนินทาให้หน้าหงายดวงตาของเซียวเชอร์พันคุกกุ่นด้วยความโกรธเขาพงกศีรษะรับคำอย่างหนักแน่นท่านพ่อตาท่านอย่าได้เป็นกังวลถึงแม้ตอนนี้ทุกคนจะมองข้ามข้าแต่เมื่อเส้นชีพจรของข้าหายดีเมื่อใด
ย่อมเปรียบดั่งมังกรหลับไหลตื่นจากก้นหุบเหวข้าจะให้พวกเจ้าที่ดูแค้นข้าทั้งหลายรวมถึงเจ้าพวกที่เหยียดหยามว่าตระกูลเซี่ยรับเขยขวัญเป็นเศษสวะชิ้นหนึ่งต้องยอมรับนับถือทั้งกายและใจเซี่ยหงอี้ถึงกับประหลาดใจในการระบายความอัดอั้นของเซียวเชอร์เขาตระหนักมาโดยตลอดถึงลักษณะนิสัยที่เป็นคนใจอ่อนและปมด้อยในจิตใต้สำนึกของเซียวเชอร์ทว่าคำพูดที่เต็มไปด้วยความอาจหาญดวงตาคมกล้าทอประกายล้ำลึกอย่างเยือกเย็นของเซียวเชอร์สร้างความประทับใจแบบใหม่ให้แก่เซี่ยหงอี้รู้สึกว่าเขาเป็นอีกคนที่ต่างไปจากเซียวเชอร์คนก่อนอย่างสิ้นเชิง ดี เซี่ยหงอี้พงกศีรษะและตบลงบนบ่าของเซียวเชอร์อีกครั้ง ข้ารู้อยู่แล้วว่าบุตรชายเซียวยิงต้องไม่ใช่เด็กธรรมดา ข้าจะรอคอยให้ถึงวันที่มังกรหลับไหลจะประกาศสักดา เอาล่ะ ตอนนี้ชิงเย่กำลังรอคอยเจ้าอยู่ เข้าไปสิ